ตัวเลขความรุนแรงลดลงประมาณ 3-5 เท่านะครับจากปีที่รุนแรงที่สุดเนี่ยเสียชีวิตเวลา3 คนปีละ1,000 กว่าคน ตอนนี้ปีละไม่ถึง 200นะครับอันนี้คือเหตุการณ์จริงๆสถิติจริงๆของทุกฝ่ายนะครับทหารตำรวจพลเรือนนักวิชาการในประเทศต่างประเทศขององค์กรภาคประชาสังคมนะครับ30-40 องค์กรที่ทำงานจริงๆในพื้นที่500 กว่าองค์กรลงทะเบียนทำงานนะครับอาจจะทำงานจริงสัก50ในพื้นที่ตรงกันหมดนะครับว่าสถิติความรุนแรงดีขึ้นแล้วก็คดีอาญาใช่มีเป็นแสนคดีตั้งแต่ปี2547นะครับแต่คดีความมั่นคงในประมาณ10,000 คดีก็ประมาณ 5% ของความรุนแรงทั้งหมดที่เป็นคดีความมั่นคงนะครับดูในภาพรวมดีขึ้นแต่ว่าที่เหลืออยู่ 55% 10% เนี่ยมันปะทุแล้วมันก็กระทบกับความรู้สึกของคนมากและก็เป็นพื้นที่ที่จะต้องจัดการใหม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนก็เห็นตรงกันนะครับแล้วก็บางลักษณะศักยภาพเขาก็เพิ่มมากขึ้นการจัดกำลังโจมตีเป็นระยะไม่บ่อยนะครับแล้วก็ตัวเลขก็ไม่ได้ทำให้ทั้งปีสูงขึ้นแต่ว่าการจัดกำลังของเขาเนี่ยเป็นระบบมากขึ้นเอาคนมาได้เยอะขึ้นในการโจมตีแต่ละครั้งก็เร็วขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ว่าตัวจริงเสียงจริงก็อาจจะเดินออกจากโต๊ะแล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เราเห็นในอังกฤษกับไอร์แลนด์นะครับคุยกันเสร็จแล้วก็ไม่พอใจกันก็ปิดโต๊ะแล้วลงไปสู้กันอีกแล้วในสุดก็ต้องกลับมาที่โต๊ะคุยกันอีกมันจะเป็นอย่างนี้อยู่อันนี้ก็คือความผิดปกติที่ปกติสักพักหนึ่งนะครับทะเลาะกันแต่ทุกอย่างอยู่บนโต๊ะหมดและในที่สุดพอเลิกทะเลาะปิดโต๊ะสันติสุขกลับมาอันนี้คือความปกติจริงๆนะครับที่เราคิดว่าเราก็จะเดินมาตรงนี้